สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมฟักไก่กันครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมเครื่องแกงกันก่อนเลยนะครับผมก็จะมีเป็นหอมแดงกระเทียมตะไคร้แล้วก็พริกครับนี้นำมาโขลกให้ละเอียดเลยนะครับก็ตะไคร้กันเลยครับหั่นซอยสักหน่อยครับจะได้โขลกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะโขลกให้ละเอียดดีเลยนะครับนี่ครับตะไคร้ละเอียดดีก็ใช้ได้ครับก็พริกครับกระเทียมอันนี้ใส่ลงไปก่อนเลยแล้วก็หอมแดงครับโขลกให้ละเอียดดีอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างปริมาณของพริกนี่ก็ปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบนะครับใครทานเผ็ดมากน้อยแค่ไหนนะส่วนตัวผมจะทำเครื่องแกงไม่ได้เผ็ดมากครับแต่เน้นเป็นแบบเดี๋ยวจะมีพริกลูกโดดแยกต่างหากครับถ้าเกิดใครชอบทานเผ็ดๆเวลาสดน้ำแกงจะได้ไม่เผ็ดเกินไปครับเนี่ยครับผมโขลกมาละเอียดขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับก็จะมีเป็นฟักแก่ครับอันนี้เป็นฟักเขียวแก่ครับก็ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีทานไปเลยครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะเนื้อไก่ครับวันนี้ใช้เป็นเนื้อเศษน่องสะโพกครับอันนี้เขาหั่นเป็นชิ้นๆมาเรียบร้อยแล้วพร้อมแกงเลยครับแล้วก็จะมีเป็นตะไคร้กระเทียมพริกแล้วก็หอมแดงครับอันนี้ที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับผักเครื่องหอมครับผมจะมีเป็นใบแมงลักผักชีลาวต้นหอมแล้วก็นี่ครับใครชอบเผ็ดครับก็มีเป็นพริกลูกโดดครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกกระเหรี่ยงเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาเกลือผงนัวแล้วก็ข้าวคั่วครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็เครื่องแกงครับอันนี้ใส่ลงไปในหม้อเลยแล้วก็หยอดน้ำลงมาล้างครกด้วยนะครับเดี๋ยวไม่อร่อยเคล็ดลับเลยครับต้องมีน้ำล้างครกด้วยนะแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับใช้ไฟกลางๆพอนะแล้วก็เนื้อไก่ครับเนื้อไก่นี่เลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะครับถ้าเกิดชอบแบบเนื้อติดมันหน่อยก็เป็นเศษน่องสะโพกแบบผมก็ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อเศษที่เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วมันก็จะสะดวกดีครับนำมาแกงมาผัดได้เลยหรือใครชอบแบบเนื้อหน่อยก็ใช้เป็นเนื้ออกหรือว่าสันในก็ได้เช่นกันนะครับหรือใครชอบแบบไก่บ้านนี้ก็ใช้เป็นไก่สับมาได้เลยปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยครับเนื้อไก่นี่ก็เคล้ากับเครื่องแกงให้ผสมกันดีครับเดี๋ยวรอเขาร้อนขึ้นมาก่อนนะพอดีวันก่อนได้ฟักมาครับฟักแกะลูกใหญ่มากอันนี้คือหั่นมาแค่1 ใน 3ลูกเองครับได้เป็นกระมังเลยผมแบ่งไปส่วนหนึ่งไปทำเป็นแกงเขียวหวานแล้วก็ยังเหลือเยอะครับก็เลยแบ่งมาทำเป็นแกงอ่อมบ้างครับเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเอาไปทำอะไรดีนะคิดเมนูไม่ออกใครมีเมนูเสนอมาได้เลยครับเรียกว่าลูกใหญ่มากครับลูกหนึ่งทำได้หลายเมนูเลยผัดไก่กับเครื่องแกงไปสักครู่หนึ่งนะครับให้ทุกอย่างร้อนแล้วเริ่มสุกขึ้นมาก่อนนะครับเครื่องแกงจะได้ออกกลิ่นหอมดีด้วยนะแล้วก็จะหอมมาอยู่ในเนื้อไก่เยอะๆเลยครับคนเป็นระยะก็พอครับกันไม่ให้ติดก้นหม้อไหม้ก็พอเนี่ยครับพอเราผัดต่อไว้ได้สักครู่หนึ่งครับตอนนี้พวกหอมแดงกระเทียมตะไคร้เนี่ยมันออกกลิ่นหอมดีก็ใช้ได้ครับเดี๋ยวเราปรุงรสชาติต่อเลยนะครับก็น้ำปลาร้าครับวันนี้มันใช้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปครับที่ต้มสุกแล้วนะแต่เรานำมาต้มอีกครับก็ตวงใส่ลงไปได้เลยครับเราใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนขั้นตอนนี้เลยนะครับน้ำปลาร้าเราจะได้ออกกลิ่นหอมนัวด้วยนะครับใส่ประมาณนี้พอก่อนแล้วก็ปรุงรสชาติต่อเลยครับผมปรุงด้วยเกลือครับเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำปลาครับน้ำปลาเขาจะมีกลิ่นหอมมาช่วยด้วยนะครับรสชาตินี้เราปรุงให้คร่าวๆก่อนได้เลยครับเดี๋ยวพอทุกอย่างสุกเดี๋ยวเราค่อยชิมแล้วปรับรสอีกทีนะแล้วก็แกงแบบนี้ครับขาดไม่ได้เลยผงนัวใส่ไปเล็กน้อยครับปริมาณตามต้องการเลยนะครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่าในส่วนของน้ำปลาเขาจะมีความนัวอยู่แล้วผมใส่เพิ่มนิดหน่อยครับแล้วก็ผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันดีครับเนี่ยให้น้ำปลาให้น้ำปลาเราโดนความร้อนครับจะออกกลิ่นหอมขึ้นมานะกลิ่นนี้นัวดีมากครับเนี่ยอย่างเมนูแกงอ่อมเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เราได้กินทั้งผักทั้งเนื้อสัตว์ครับแล้วก็มีเครื่องสมุนไพรนะมันจะเป็นเมนูแบบอีสานลาวๆหน่อยครับเป็นเมนูที่ได้ข้าวเหนียวร้อนๆนี่สุดๆครับฟินมากหรือจะเป็นข้าวสวยที่ก็เข้ากันดีนะเนี่ยครับพอเครื่องปรุงเราร้อนหอมขึ้นมาก็ใช้ได้ครับผมจะใส่เป็นฟักที่หั่นไว้เลยใส่ลงไปเลยครับอย่างถ้าเกิดเราใช้เป็นฟักแก่เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการต้มสักพักหนึ่งก่อนครับเพื่อให้ฟักเขาสุกนุ่มนะ
เนื้อไก่ที่ผมใช้ผมเลยเลือกเป็นส่วนของน่องติดสะโพกที่มันมีส่วนของไขมันติดอยู่ด้วยครับเวลาที่เราต้มนานๆมันจะไม่แข็งกระด้างครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปได้เลยครับเติมน้ำกะแค่พอท่วมเครื่องของเราก็พอครับไม่ต้องเยอะเพราะแกงอ่อมเราไม่ได้แบบเป็นแกงที่น้ำเยอะครับแค่มีน้ำคลุกคลิกให้ได้พอซดครับเติมอีกนิดนึงเนี่ยผมขอน้ำแค่ประมาณนี้พอแหละกะแค่พอปิ่มๆท่วมเครื่องก็พอครับเดี๋ยวเราต้มทุกอย่างมันสุกมันก็จะยุบลงไปอีกหน่อยครับเคลียร์คนๆสักหน่อยครับการติดก้นหม้อไหม้นะครับนิดเดียวก็พอเนี่ยแค่นี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยครับเดี๋ยวรอให้ทุกอย่างร้อนแล้วกลับมาเดือดอีกครั้งก่อนนะครับเนี่ยครับพอเราต้มต่อมาสักครู่จนส่วนผสมกลับมาเดือดดีก็ใช้ได้ครับให้เราลดไฟลงนะใช้เป็นไฟกลางพอครับนี้เราก็ปล่อยต้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับกดให้ทุกอย่างจมน้ำนะต้มเพื่อให้ฟักให้ไก่เราสุกดีนะครับตอนแรกยังไม่ต้องไปช้อนฟองหรือว่าอะไรออกนะครับปล่อยไปเลยเพราะว่ามันจะมีพวกเครื่องแกงที่เราใส่ลงไปมันลอยขึ้นมาด้วยครับกดให้ฟักจมน้ำดีแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนได้เลยครับพอน้ำแกงเดือดขึ้นมานี่กลิ่นหอมมากครับแกงอ่อมเราอย่างเวลาเราทำแกงอ่อมฟักเนี้ยฟักที่เรานำมาใช้แนะนำให้เราใช้เป็นฟักแก่นะครับเพราะว่าเกิดเราใช้เป็นฟักอ่อนหรือฟักเขียวอ่อนอ่ะมันจะออกรสชาติติดเปรี้ยวครับเวลาทานมันจะไม่อร่อยเท่าแล้วมันก็จะเละง่ายเลยครับเกิดเป็นฟักแก่เนี่ยเวลาต้มไปนานๆมันก็จะไม่เละครับแล้วก็เนื้อเขาจะแน่นมีรสชาติความหวานครับแนะนำเลยแต่เวลาต้มก็ต้องใช้เวลาต้มนานนิดนึงครับเพื่อให้เขาสุกนุ่มถึงข้างในนะเราก็เลยต้องแบบปรุงรสชาติอะไรให้เรียบร้อยในแต่ตอนแรกเลยครับเพื่อที่รสชาติมันจะได้ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อสัมผัสของตัวฟักกับไก่ด้วยครับเวลากินมันก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะยินเดี๋ยวเราต้มไฟกลางๆไปเรื่อยๆก่อนครับให้น้ำเดือดปุดๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนเลยตอนนี้ผมก็ต้มต่อเวลารวมๆมาได้ประมาณ20นาทีครับตอนนี้ไก่แล้วก็ฟักก็จะสุกดีแล้วให้เราทยอยตักช้อนเอาพวกฟองกับคราบไขมันออกก่อนได้เลยนะครับขั้นตอนนี้แกงอ่อมเราแบบหอมจริงครับหอมสุดๆเลยเนี่ยหอมมากครับน่าทานมากเสร็จแล้วให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับว่าที่เราปรุงไว้คร่าวๆมันเป็นยังไงบ้างถูกใจหรือยังต้องรอให้ไก่สุกก่อนจะชิมนะครับชิมดูนะรสชาติกำลังดีครับแซ่บนัวกลมกล่อมมากเวลาเราปรุงแกงอ่อมเนี้ยเราจะไม่ได้เติมน้ำตาลครับเพราะว่ารสชาติความหวานเราจะได้มาจากทั้งฟักทั้งไก่ที่เราใส่ไปอยู่แล้วแล้วก็อาหารอีสานส่วนมากเขาจะไม่ปรุงน้ำตาลครับเนี่ยรสชาติเขาจะเค็มๆนัวๆความหอมเครื่องครับอร่อยเลยสังเกตดูความสุกของฟักนะอย่างเงี้ยยังสุกไม่พอครับผมอยากให้มันนิ่มกว่านี้อีกก็ต้มต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็สังเกตดูปริมาณน้ำนะครับถ้าเกิดน้ำมันงวดแห้งหรือว่าต้องการเพิ่มปริมาณน้ำเราเพิ่มขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยน้ำมันน้อยไปนิดนึงผมเติมน้ำเพิ่มอีกสักหน่อยครับก็เร่งไฟให้น้ำกลับมาเดือดเลยครับแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆครับต้มให้ฟักสุกนิ่มแบบที่เราต้องการก่อนเลยนะครับอันนี้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะตอนนี้ผมก็ต้มต่อมาจนกระทั่งฟักสุกนุ่มได้แบบที่ผมต้องการแล้วครับเนี่ยดูสิน่ากินมากครับพอทุกอย่างได้ที่ครับก็ข้าวคั่วครับปกติก็จะใช้เป็นข้าวเบื่อหรือข้าวเบียร์ก็ได้นะครับคือแล้วแต่เขาเรียกนะแต่เกิดเอาง่ายๆครับก็ใช้เป็นข้าวคั่วก็ได้ครับหอมอร่อยเหมือนกันเราใส่ข้าวคั่วลงไปเพิ่มเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวอ่อมของเรามันมีความสัมผัสความข้นมากยิ่งขึ้นครับเวลาทานก็จะหอมข้าวคั่วเลยนะใส่ไปพอประมาณครับกะให้แค่พอมีความข้นๆหนืดๆหอมๆครับใส่ข้าวคั่วลงไปนี้หอมฟูขึ้นมาเลยเสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เลยครับผักเครื่องหอมทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นผักชีลาวใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมเนี่ยครับใส่ลงไปเยอะๆได้เลยครับเนี่ยผมชอบทานผักก็ต้องใส่เยอะๆเลยครับเมนูนี้ไม่ห่วงผักครับต้องใส่เยอะจริงๆถึงจะอร่อยครับเร่งไฟแรงครับให้น้ำกลับมาเดือดเลยนะโอ้พอผักชีลาวลงไปนี่ใช่เลยครับกลิ่นนี้แกงอ่อมขาดไม่ได้เลยครับผักชีลาวสำหรับแกงอ่อมนะสิโอ้โหน่ากินมากครับเนี่ยครับทุกอย่างร้อนแล้วกลับมาเดือดดีก็ใช้ได้ครับปิดเตาได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยแกงอ่อมฟักไก่น่าทานมากฟักนุ่มๆน้ำแกงเข้มข้นครับหอมๆเลยนี่ทานกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ดีครับเด็ดมากน่าทานมากแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบลูกโดดครับนี่โรยใส่เพิ่มลงไปได้เลยครับหรือว่าจะใส่แยกในถ้วยก็ได้ครับใส่ลงไปในหม้อสักหน่อยเรียกว่าใครทานเพลินๆนี่มีสะดุ้งแน่นอนครับท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแกงอ่อมฟักไก่ครับดูสิน่าทานสุดๆเลยครับก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแกงอ่อมของเราหอมมากครับเดี๋ยวขอลองชิมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างนี่เลยครับ
น่าทานสุดๆเลยชิมดูนะแกงอ่อมเราหอมมากครับรสชาตินี้นัวกลมกล่อมสุดๆเลยครับนึกถึงข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับหุงข้าวสวยไว้อยากได้ข้าวเหนียวด้วยข้าวสวยก็ยังไม่สุกชิมแกงก่อนแล้วครับเนี่ยใจไม่ไหวหอมมากขออีกคำนะฟักร้อนๆนี่ระวังนะครับลวกปากเลยนะฟักนี่ก็สุกนุ่มกำลังดีครับหนัวมากติดลมนะครับเพลินเลยนี่นัวสุดๆอร่อยมากสุดยอดเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูแกงลาวที่ทำได้ง่ายรสชาติกลมกล่อมนี้แซ่บนัวสุดๆไปเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ